ปากชัดๆเลย สวัสดีครับป้าล็อกกี้ฟูมูลนะครับนี่ล็อกกี้นะครับทักทายนะครับครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวเบอร์เกอร์ของซับเวย์นะนี่ใช้คุณแม่ไปซื้อมาเป็นกาแฟอะไรนะซับเวย์ เราไม่ใช้เลยเหรอ คาปูชิโน่ ไม่ขมนวล คาปูชิโน่ กลมๆ ไม่ขมนวลๆแล้วก็ได้มาคู่กับเบอร์เกอร์ซับเวย์นี่ไม่เคยทานเลยนะก็เลยจะรีวิวให้ดูแต่มันก้อนใหญ่มากดูดิเอาแขนพ่อนะดูนะเปิดดูมันจะเป็นยังไงก้อนเบลอก็ได้ชุดที่169 บาทชั้นที่1ชั้นที่2โอ้โหดูครับดูเป็นขนมปังแบบโปรวีหรือเปล่าไม่รู้นะ อาริกาโน่เลือกขนมปังแบบ อาริกาโน่ อะไร มีแตงกวา เขาบอกว่าใส่ผักทุกอย่าง พริกเขียว เขียว ซอสแล้วก็ หอมแดง หอมแดงแครอทแล้วก็เบคอน เบคอนไข่เลือกไส้เบคอนไข่ โอ้โหโอเคถือว่าน่ากินมากมีไข่ด้วยไข่ดาว เบ นะครับ คอนไข่เบคอนไข่ กินเข้าไปนี่ถึงกับจุกอักเลยนะครับแล้วกี้กินหมดไหม ซอสที่ใส่คือซอสบาร์บี มัน คิว เป็นแป้ง กับข้าวสั้นจานแรก โอเคเราก็ให้ดูขนาดมันเต็มฝ่ามือครั้งแรกในการกินแฮมเบอร์เกอร์ไม่ใช่ดิเขาเรียกแซนด์วิชของซับเวย์นะครับ ที่สนามบินนานาชาติจังหวัดภูเก็ตนะครับห้องผู้โดยสารขาออกภายในประเทศเดี๋ยวจะตัดชิมโชว์1 คำนะครับ ว่าอร่อยขนาดไหนนะซอสบาร์บีคิวอร่อย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดสับตะไคร้ด้วยนะแป้งหนานุ่มมีจัง